79 บาทเหลือ49 บาทลดไปประหยัดลงไปอีก30 บาทนะครับหมอนทองจากธนาคารจาก199 บาทเราไม่ขายในช่วงนี้เราขายได้100 บาทเท่านั้นและมีจำนวนจำกัดครับแล้วก็จะมีทุเรียนหลงรับแลจากไฮดิวฟาร์มนะครับไซส์1 กิโลกว่านะครับปกติราคาลูกละ680 บาทวันนี้บอกเลยว่าจัดราคาพิเศษให้1แถม1ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลงรับแลไหนจ้าหลงรับแลด้านหลังใช่ไหมครับจะขายอยู่ที่โซนด้านหลังนะครับใครสนใจหลงรับแลเชิญเราขายเป็นลูกเลยใช่ไหมครับชักให้เห็นเลยตอนนี้1 ครั้งหนึ่งเหรอเอาจริงป่ะขอเปลี่ยนนิดนึงครับเพราะว่านาดีทองในหูต้องจัดหน่อยลูกละ 1.2 โลครับทุเรียนหลงรับแลครับปกติลูกหนึ่ง680 บาทนะครับ1 กิโล 2 ขีดแต่วันนี้เอาไปเลย2 ลูกใครได้หลงรับแลครับหากินยากมากแล้วรสชาติของเขาที่ไม่ธรรมดาหอมละมุนมากครับจะอยู่ข้างในนะครับนี่ของธนาคุกนะครับจะอยู่ด้านในนะครับส่วนด็อกเตอร์ของเรานะครับเอาสวยให้ดูนะครับมีธนาคุกอยู่ด้านหน้านะครับใครสนใจหลงรับแลของไฮยูฟาร์มนะครับตอนนี้1 แถม 1นะครับปกติแล้วได้1 ลูก 1.2 กิโล680ครับแต่วันนี้ได้2 ลูกเลย1,360ไม่จ่าย680 บาทนะครับใครอยากจะลองมาดูเนื้อก่อนนะมาดูลูกก่อนเพราะว่าหลงรับแลอาหารทานยากมากเสน่ห์ของเนื้อเขาเป็นไงบ้างครับเนื้อเขาจะมีจุดเด่นคือหวานมันเนื้อครีมมี่รับประกันทุกลูกครับลองดูก่อนเพราะว่าเขาแกะนะครับแล้วก็ซีลแพ็คให้ดูใครอยากจะได้แบบหวานมันเนื้อครีมมี่ตอนนี้ทุเรียนนะครับหลงรับแลนะครับจากไฮนิวฟาร์มเปิดขายนาทีทอง1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับส่วนผักด็อกเตอร์ของเรานะครับวันนี้ใครอยากได้นะครับเป็นกล้วยหอมทองนะครับจากร้านผักด็อกเตอร์วันนี้ปกติเนี่ยแพ็คนึงเนี่ย35 บาทวันนี้ไม่ต้องจ่าย35นะครับจ่าย2 แพ็ค70ใช่ไหมครับวันนี้จ่ายแค่ครึ่งเดียว35 บาทเอาไปเลย2 แพ็คครับ1 แถม 1ง่ายๆเลยจ่าย35 บาท1 แถม 1เท่านั้นแล้วจะหมดแล้วด้วยนะครับส่วนอันนี้คือ17 บาทหรือ12 บาทนะครับต่อฝักนะครับนี่ตัวนี้พร้อมต้มเลยนะใครอยากจะเอาไปต้มหรือไปทำเมนูเกี่ยวกับซุปข้าวโพดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นพันธุ์รสชาติหวานชื่อพันธุ์ก็คือข้าวโพดหวานนะครับวันนี้ผักท่านดร.สวัสดีครับใครอยากได้ครับเป็นกล้วยหอมทองบอกเลยว่าเนี่ยมีจำนวนคร่าวๆเนี่ย5 ถึง 6 ลูกปกติ35 บาทนะครับวันนี้คุณจะได้คูณ2ไปเลยแต่คุณจ่ายให้ราคาเดียวกัน35 บาทนะครับตอนนี้หมอนทองใกล้จะหมดแล้วแต่หลงรับแลของเราคุณเลือกเป็นลูกได้เลยนะครับอยู่ด้านในบูธพาเลทของเรานะครับจะอยู่โซนของบูธแม่มาร์เก็ตนะครับตรงกลางเลยที่เป็นบูธใหญ่นะครับ1 ลูกยังอยู่จากแพ็คคือ79 บาทนะครับเหลือแค่39 บาทครับไม่ซื้อไม่ได้บอกเลยว่าเสียใจถ้าเกิดไม่ซื้อนะครับคุณต้องเสียใจแน่นอนเพราะว่า1 กิโลเนี่ยปกติ24ทั่วไปนะครับก็กิโลละ80แล้ว780แล้วในตอนนี้จาก79 บาทนะครับเป็นพันธุ์เฉพาะแล้วก็เป็นพันธุ์ที่อร่อยมากนะครับเนื้อกรอบนะครับกินสินค้า